เคสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่7นะวันที่7เดือนมีนาคมปี2568นะครับก็มาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องดูดวงกันนิดนึงนะครับเพราะว่าก็ไม่ทิ้งทิ้งช่องไปเป็นอาทิตย์คือไม่ได้มีลงคลิปใหม่นะใดๆเลยนะเพราะฉะนั้นก็อย่างว่าเนี่ยช่องมันก็เตือนนะครับว่าคุณควรจะมีคลิปใหม่มาลงแล้วนะ ช่วงนี้ก็เลยนั่งคิดอยู่นะว่าเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีนะเรื่องของซอฟต์แวร์อะไรพวกนี้เราก็พูดไปแล้วนะครับก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับล่าสุดผมก็มีตัวเวอร์ชัน Android ทำไปอยู่ในระดับที่ใช้งานได้แล้วนะก็พอใจกับมันนะครับก็เลยคิดว่าไม่เอามาพูดถึงแล้วกันนะครับก็ไม่ได้ต่างไปจากตัวเวอร์ชันที่เห็นอยู่บนหน้าจอตรงนี้เท่าไหร่นะอาจจะฟังก์ชันอะไรอาจจะน้อยกว่านะแต่อันนี้ประเด็นก็คือช่วงนี้ที่เป็นประเด็นมากๆนะก็คือเรื่องของการที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาเหมือนกันรัฐโรงพยาบาลกับบริษัทประกันเนี่ยเขามีข้อตกลงกันใหม่นะว่าบริษัทประกันเนี่ยจะจ่ายในส่วนของการประกันภัยประกันสุขภาพเนี่ยน้อยลงนะผู้เอาประกันเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยจะต้องมีการจ่ายสมทบนะครับเพราะว่าประกันเอาไม่ไหวนะบริษัทประกันจ่ายไม่ไหวก็เลยตัวแทนต่างๆก็เลยโทรหาลูกค้านะครับว่าให้ควรจะมาแนะนำลูกค้าแหละนะว่าควรจะเพิ่มทำประกันภัยเพิ่มก่อนนะประกันสุขภาพอะไรต่างๆเพิ่มไปนะครับเอาไว้โปรเทคตัวเองนะครับตอนที่นโยบายสิ่งที่เรียกว่าอะไรนะสมทบจ่ายนะจะ effective นะครับอันนี้มันก็คือในมุมมองของผู้ซื้อประกันเนี่ยก็รู้สึกหนักใจเหมือนกันนะว่าโอเคคุณจะต้องควักกระเป๋าจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับแล้วมันจะคุ้มไหมอันนี้คือเป็น question เป็นคำถามที่ผมว่าทุกคนเวลาจะหยิบเงินจ่ายประกันเนี่ยมันต้องคิดแหละถ้าคุณไม่ใช่แบบคนที่มีตังค์เหลือเฟือนะปีหนึ่งก็ขั้นต่ำถ้าประกันสุขภาพผมว่า30,00050,000อย่างต่ำนะที่จะต้องจ่ายนะครับต่อปีนะซึ่งก็ไม่ใช่จำนวนน้อยๆนะแต่คราวนี้ถ้ามองว่ามันเป็นเรื่องของการซื้อ security นะซื้อในเรื่องของซื้อความมั่นคงว่าถ้าคุณเป็นอะไรไปเนี่ยในคือมันเป็นเหตุที่เราพูดได้ว่าเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าสุขภาพเรามันจะออกไปในแนวไหนจะดีหรือไม่เป็นไรเลยนะอันนี้ก็คือถือว่าโชคดีแต่ถ้าว่าในปีเนี่ยมันมีการล้มหมอนรอนเสือนะครับแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลถ้าไม่มีประกันจ่ายคุณมีค่าใช้จ่ายแน่นอนเป็นแสนนะเป็นหลักแสนถ้าเทียบกับไอตัวเบี้ยประกันที่จ่ายในระดับครึ่งแสนยังไงมันก็คุ้มกว่านะครับอันนี้ก็จะคือคือในมุมมองของการซื้อความคุ้มครองเพื่อรักษาความมั่นคงทางการเงินของตัวเองไว้ล่วงหน้านะคือยอมจ่ายคือเราลิมิตสิ่งที่เราต้องจ่ายเป็นจำนวนตัวเลขที่เรารู้แน่ๆนะว่าเราจ่ายแค่นี้เนี่ยแล้วเราสบายใจถ้าก็แนะนำนะครับว่าโอเคถ้าสามารถทำได้นะอันนี้โดยส่วนตัวผมก็มองว่าเป็นการซื้อที่คุ้มค่านะเป็นการซื้อหลักประกันไม่ให้ครอบครัวล่มจมจากการรักษาก็แล้วกันนะครับก็แต่ทุกครั้งเนี่ยที่มีการควักกระเป๋าจ่ายมันก็จะมีคำถามเกิดขึ้นในใจของคนจ่ายสตังค์นะว่ามันเสียเปล่าหรือเปล่าวะอันนี้คือภาษาโบราณที่ผมคิดเองเลยนะในใจผมเวลาผมจะต้องจ่ายประกันจริงๆผมก็ต้องมีดีลจะต้องจ่ายในรู้สึกจะสิ้นเดือนนี้มั้งผมก็ต้องจ่ายอีกก้อนหนึ่งนะครับมันก็เลยเป็นประเด็นว่าเราในฐานะของนักโหราศาสตร์เนี่ยเราจะมองโอกาสว่าเราแต่ละคนเนี่ย
มีโอกาสที่จะป่วยในเรื่องอะไรมากกว่ากันนะครับโรคเกี่ยวกับมะเร็งไหมหรือเป็นโรคเกี่ยวกับความดันหรือเป็นสโตรกเป็นอะไรต่างๆซึ่งไอ้พวกนี้จริงๆบริษัทประกันเขาก็แพ็กเกจมาเรียบร้อยแล้วนะเป็นโรคร้ายแรงนะครับคือถ้าเป็นไรทีเนี่ยมันมีการรักษาที่ยาวนานนะครับแล้วก็ต่อเนื่องยาวนานนะครับมันก็เลยเป็นโรคร้ายแรงเป็นแพ็กเกจโรคร้ายแรงนะครับอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งนะจะเป็นพวกโรคไม่ร้ายแรงก็มีพวกที่ออกไปในแนวของอุบัติเหตุนะการผ่าตัดเนื่องจากการเจ็บป่วยกระดูกหักอะไรพวกนั้นก็จะเป็นอีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของประกันอุบัติเหตุไปนะมันก็อาจจะแยกกันในซ้ายขวาแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยคือถ้า damage มาเนี่ยเกิดเหตุขึ้นมาอย่างน้อยเนี่ยคุณต้องมีแอดมิดโรงพยาบาลแน่นอนนะซึ่งแอดมิดแต่ละครั้งก็เป็นแสนนะครับโอเคอันนี้ก็คือเกริ่นนะว่าโอเคแล้วในเชิงของทางโหราศาสตร์คนที่มีความรู้ทางโหราศาสตร์เขาจะพอจะบอกได้ไหมนะครับถ้าดูถึงเรื่องโรคจริงๆเนี่ยมันก็มีทฤษฎีเก่าๆนะจากโหราศาสตร์สากลมาก็มีนะครับแล้วก็พอมาในยุคสมัยที่มันมีโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะอย่างที่เห็นบนจอเนี่ยมีดาวนู้นดาวนี้เต็มไปหมดเนี่ยนะมันก็มีวิธีที่จะดูได้นะครับแต่ครั้นี้การดูว่าตัวเองจะเป็นโรคอะไรเนี่ยมันยากนะเพราะเราเองก็ไม่ใช่แพทย์นะไม่ใช่แพทย์นะครับเราก็เลยทำได้แค่ว่าดูเหมือนว่าแนวโน้มในชีวิตของคุณคือถ้าเทียบเคียงจากประสบการณ์นะมันอย่างเช่นพวกโรคมะเร็งในพวกนี้มันต้องมีเชื้อมาก่อนเชื้อก็คือพันธุกรรมนะครับมาจากญาติพี่น้องคือถ้าพ่อแม่มีโอกาสที่คุณจะเป็นก็มีนะเพราะฉะนั้นก็มันเป็นโรคที่สืบต่อกันมาทางพันธุกรรมนะครับโรคเบาหวานอะไรนี้ก็เป็นเรื่องของการวีคนะของอวัยวะภายในบางตัวซึ่งทำให้แบบการสมดุลของระดับน้ำตาลเลือดเนี่ยคุณรักษาได้ไม่ได้นะครับแล้วรวมถึงพฤติกรรมการใช้ชีวิตด้วยนะในชีวิตประจำวันว่าคุณกินหวานเยอะไปกินแต่ขนมกินแป้งเยอะอะไรพวกนี้ก็มีผลนะคืออาจจะมาเริ่มที่รุ่นคุณก็ได้นะแล้วก็สืบต่อไปให้ลูกหลานต่อไปก็อาจจะเป็นไปได้นะครับคราวนี้ถ้าจะดูในเรื่องของ2เรื่องนะเรื่องก็คือเรื่องโรคระบาดโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยค่อนข้างยากถ้ากินเวลาเยอะอันนี้เราก็อาจจะเริ่มต้นนะว่าดูจากเรื่องที่ง่ายกว่านะก็คือว่าลักษณะของการตายของเราเนี่ยมันจะออกมาในหน้าไหนนะครับแล้วพอเราทราบนะว่าการตายของเราเนี่ยมันเป็นลักษณะของการป่วยระยะยาวแล้วเราค่อยไปสืบอีกทีหนึ่งว่าไอ้โรคที่ว่านั้นนะมันมาในแนวของโรคด้านไหนนะอาจจะเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคสโตรกเป็นอะไรพวกนั้นนะครับก็ค่อยไปดูอีกทีแต่ครั้นี้ก็วิธีที่ง่ายที่สุดนะก็คือเราเริ่มดูจากเรื่องของความตายนะครับก็เลยเอาเป็นว่าเรามาเช็คดูกับดวงนะครับตัวเองนะว่าถ้าผมจะตายโอกาสที่ผมจะตายมันจะมีลักษณะแบบไหนนะอาจจะเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างที่จะเอ็กซ์ตรีมคนไม่ค่อยดูกันสักเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่าเราก็ดูสนุกไปแล้วกันนะครับคือไหนก็เป็นดวงตัวเองนะครับก็เลยดูได้นะดูผิดถูกยังไงพวกก็รับรู้ด้วยตัวเองว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับโอเคนะเข้าเรื่องนะครับเกินมาตั้งนานในเรื่องของความตายในทางโหราศาสตร์เนี่ยดาวยูเรเนียนนะครับดาวโหราศาสตร์สากลเนี่ยก็คือจะเพ่งเล็งไปที่ดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์ในดวงชะตานะครับซึ่งเป็นความหมายของมันคือการพัดพรากนะการพัดพรากจากใครๆก็ตามนะครับอาจจะพัดพรากจากโลกนี้ด้วยนะเพราะนั้นก็เลยพิจารณาดาวเสาร์เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเป็นตัวแรกเลยที่เราจะต้องดูนะคือดาวเสาร์แต่พอมาถึงตัวยูเรเนียนเนี่ยมันจะมีดาวอีกชุดหนึ่งที่เป็น
ตัวแทนเกี่ยวกับเรื่องของความตายนะย้อนกลับไปที่โหราศาสตร์สากลนิดหนึ่งก็จะมีตัวหนึ่งนะก็จะเป็นดาวพลูโตนะพลูโตก็บ่งบอกสภาวะของความตายได้เหมือนกันนะครับก็คือมันเปลี่ยนสภาพจากสภาพที่เคลื่อนไหวได้นะพลิกไปเป็นอีกแบบนึงก็คือเป็นสภาพที่เคลื่อนไหวไม่ได้ก็คือเดดจากคนที่เคยเคลื่อนไหวได้นะกลายเป็นตัวนิ่งๆเป็นท่อนไม้นะครับก็อาจจะมองถึงความตายได้เหมือนกันนะครับอันนั้นก็จะพิจารณาดูนะครับแล้วพอมาถึงตัวยูเรเนียนเนี่ยก็จะมีแอดมิตอสอีกตัวหนึ่งนะครับฮาเดสแปลว่าความเสื่อมถอยลงนะครับอันนั้นอาจจะไม่ส่งผลในเชิงที่จะบ่งบอกถึงเรื่องความตายสักเท่าไหร่นะแต่อีกอันหนึ่งก็คือตัวแอดมิตอสนะแอดมิตอสแปลว่าความนิ่งสนิทนะแอดมิตอสคือทุกอย่างมันหยุดไปหมดแล้วหยุดจนนิ่งนะเพราะนั้นก็เปรียบเทียบได้เรื่องของความตายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เรามาแกะดูนะฮะจากดวงตัวเองว่าความตายของตัวเองมันจะเป็นความตายของผมเนี่ยนะปุ๊บมันจะมีลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ ในทางโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะก็ดาวต่างๆนะครับที่เราจะใช้เนี่ยถ้ามันจะถึงส่งผลถึงตัวเราจริงๆมันต้องเข้าจุดเจ้าชะตาอันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญเงื่อนไขแรกๆเลยนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพิจารณาความตายนะเราเริ่มจากดาวเสาร์นะครับก็ไปจิ้มที่ดาวเสาร์นะครับSaturn นะครับแล้วเราก็ดูว่า Saturn ของตัวนี้เนี่ย Saturn ในดวงกำเนิดของผมเนี่ยนะฮะปุ๊บมันมีลักษณะแบบไหนนะครับแล้วก็เข้ากับจุดเจ้าชะตาอะไรบ้างนะครับคือถ้ามันอยู่เป็นลอยๆโดดๆมันก็คือมันเหมือนกับเป็นตัวส่งสัญญาณแต่ร่างกายเราไม่ได้รับสัญญาณนั้นเพราะว่าคลื่นมันไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นก็คือมันก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะครับเพราะเรารับไม่ได้แต่ครั้นี้เนี่ยพอมาเห็นในส่วนของผมเนี่ยนะดาวเสาร์นะกุมกับดาวแอดมิตอสโดยกำเนิดนะผมเป็นแบบนี้ของผมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นดาวความตายทั้งสองดวงเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นก็คือในดวงผมเนี่ยดูจะง่ายขึ้นนะว่าลักษณะของความตายเป็นยังไงนะครับแถมที่ดาวเสาร์เนี่ยนะครับมันทำมุมกลุ่มกับอาทิตย์จันทร์ด้วยนะอาทิตย์แปลว่าร่างกายนะฮะจันทร์แปลว่าจิตใจคือมันเข้าจุดเสาอากาศผมเต็มนะครับเพราะฉะนั้นไอตัวนี้เนี่ยนะฮะไอความตายเสาแอดเมตอสตัวนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้นะฮะคือเข้าทั้งกายทั้งใจทั้งความคิดทั้งอารมณ์นะมันก็เลยบอกได้หมดนะว่าลักษณะการตายของผมเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบนี้นะครับโอเคนะฮะก็มาดูว่าดาวเสาร์เนี่ยมันทำอะไรกับมีผลอะไรกับเรานะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยนะคืออาทิตย์จันทร์เนี่ยมันมีความเขาเรียกว่าเฉพาะเรื่องนะคือคนที่เกิดวันเดียวกับผมเนี่ยอาทิตย์จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันเพราะฉะนั้นในวันที่ผมเกิดเนี่ยทุกคนนะฮะจะเข้าโครงสร้างอาทิตย์นี้หมดนะจะโดนอาทิตย์ตัวนี้หมดแต่ว่าจันทร์นี้ไม่แน่นะครับเพราะว่าจันทร์เนี่ยมันขึ้นใน1ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยมันขยับไปแล้วนะหลายองศาเลยฉะนั้นก็คือมันก็อาจจะไม่เข้านะอาจจะไม่เท่านะครับแต่ของผมเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะผลของการพลัดพรากนะจากดาวเสาร์ดาวแอดมิตอสเนี่ยเข้าทั้งอาทิตย์จันทร์นะครับแล้วก็มีเข้าถึงจุดโชคชะตาอื่นเช่นเมษด้วยนะครับแล้วก็ในฝั่งของโหราศาสตร์ยูเรเนียนเนี่ยมันจะมีดาวที่เรียกว่าดาวสะท้อนนะเป็นดาวสมมุตินะครับเป็นดาวสมมุติที่เกิดขึ้นนะฮะเนื่องจากว่าการพิจารณาในเชิงปรัชญาแล้วเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันจะมีใน1ปีนะฮะมันจะมีวันที่มีความยาว
ของวันของกลางวันและกลางคืนเนี่ยเท่ากัน2วันนะครับคือวันที่อาทิตย์ปัดขึ้นเริ่มปัดขึ้นอยู่ซีกโลกเหนือเนี่ยวันหนึ่งนะฮะแล้วก็กำลังเคลื่อนกลับคล้อยลงมาอีกวันหนึ่งอันนี้ก็คือ2จุดนะฮะแล้วก็พอลงไปทางใต้ปุ๊บมันก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดจุดสมมุติขึ้นนะว่าเป็นวันที่มีความคล้ายกันอยู่อีก1วันนะครับก็อันนั้นเขาเรียกว่าจุดสะท้อนนะฮะแอนติเซียนะครับก็จะแสดงด้วยพวกเครื่องหมายตัวลบพวกนี้นะฮะก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันมีดาวเสาร์ผมเนี่ยมันก็มีสะท้อนมีไปโดนกับโดนหลายๆตัวนะโดนทั้งจันทร์เต็มๆนะครับจันทร์สะท้อนนะมีหลายๆตัวนะครับลักษณะของความตายผมจะออกมาในลักษณะแบบที่ปรากฏในตรงนี้ขึ้นกับว่าเราจะอ่านมันยังไงนะครับกับอีกจุดหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำมาก็คือว่านอกจากจะดูการในจุดของที่มันเกี่ยวข้องกับพวกนี้แล้วเนี่ยเกี่ยวข้องกับกายนะเพราะว่าความตายเนี่ยมันเกิดขึ้นกับกายก่อนนะแล้วจิตเนี่ยมันก็คือจิตยังอยู่หรือไม่อยู่นี่ไม่รู้แต่กายมันหยุดแน่นอนนะเพราะความตายมันพลากไปแล้วนะครับมันทำให้เราหยุดไปแล้วร่างกายหยุดทำงานไปแล้วนะครับส่วนจิตใจอารมณ์เนี่ยคือเราจะพูดถึงเรื่องของวิญญาณที่มีความเชื่ออยู่นะว่าวิญญาณอาจจะยังไม่ตายนะอาจจะหลุดลอยออกไปอันนี้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งซึ่งยังพิสูจน์ไม่ได้แต่ที่พิสูจน์ได้แน่นอนก็คือร่างกายหยุดนิ่งนะครับหยุดนิ่งไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าอีกจุดหนึ่งที่จะใช้ในการพิจารณาก็คือจุดกายในโลกนี้นะครับก็คืออาทิตย์นะกับเป็นศูนย์รังสีของอาทิตย์กับเมษนะครับซึ่งก็คือจุดหมายเลขตรงนี้นะครับที่ชี้ตรงนี้ผมจะมาร์กไว้อีกจุดหนึ่งว่าเป็นจุดกายในโลกนี้นะครับณจุดนี้นะครับเป็นหมายเลข1แล้วเรากลับมาดูที่ดาวเสาร์เราโครงสร้างของดาวเสาร์เราดาวเสาร์เราอยู่ที่ตรงนี้นะครับดาวเสาร์ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีความสัมพันธ์กับจุดที่เราวางไว้หรือเปล่านะครับจะเห็นได้ว่ามีหมายเลข1พลูโตอยู่นะ1พลูโตนะครับ1พลูโตแต่อาจจะมุมไม่แรงนักนะก็แสดงถึงเป็นจุดเจ้าชะตาอีกจุดหนึ่งที่จะต้องให้ความสำคัญนะมีจุดหมายเลข1นะกายในโลกนี้มฤตยูนะครับมฤตยูอยู่นะครับโอเคณจุดดาวเสาร์นะดาวเสาร์ของผมเนี่ยมันอยู่กับแอดมิตอสเพราะนั้นพิจารณาง่ายนะครับคือความตายของผมมันจะเป็นยังไงนะจะมีลักษณะแบบไหนแล้วก็ไล่ดูนะในทางโหราศาสตร์ยูเนียนก็จะแปลความหมายจากศูนย์รังสีนะโดยตรงก็ได้นะสุขฮาเดสนะแปลว่าในเชิงความหมายของมันเนี่ยความไม่ราบรื่นในความรักเป็นคนไข้นะคือเป็นคนใช้ไม่ใช่นะครับเป็นความรู้สึกที่สกปรกหรืออะไรนี้ปุ๊บมันก็ไม่ตรงความหมายกับเรื่องของความตายในเชิงทางกายสักเท่าไหร่นะครับดาวศุกร์เนี่ยดาวศุกร์ถ้าแปลว่าส่วนของร่างกายนะดาวศุกร์จะเป็นดาวอะไรเป็นเรื่องของนี่ผมจำไม่ได้นะดาวศุกร์มันมีความหมายของมันว่ามันแทนส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายน่าจะเป็นส่วนของลำคอนะครับอยู่บริเวณนี้นะส่วนลำคอลำคอนะเป็นประจำราศีพฤษนะราศีพฤษการแบ่งส่วนของร่างกายเราเนี่ยถ้าตามโหราศาสตร์สากลนะครับส่วนหัวคือราศีเมษนะครับแล้วก็ตรงคอเนี่ยจะเป็นตรงคอนี่จะเป็นราศีพฤษนะก็ไล่ลงมาจนถึงเท้านะสุดปลายเท้าก็คือราศีมีนนะครับปลายเท้าสุดนะเท้าฝ่าเท้าก็คือราศีมีนเพราะฉะนั้นถ้าไล่จากตรงนี้เนี่ย
เห็นว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเกี่ยวข้องอยู่กับอังคารฮาเดสนะครับก็อังคารเนี่ยไม่ใช่ดิซุกฮาเดสนะซุกฮาเดสก็คือมันเกี่ยวข้องกับลำคอก็ได้นะที่ผิดปกตินะครับส่วนเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้คือในส่วนของของส่วนของร่างกายนะครับอาทิตย์สุขฮาเดสก็จะเกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับก็จะมีส่วนนี้เสาแอนิเมตอสอันนี้ก็เป็นโครงสร้างเป็นตัวหลักนะครับที่ว่าเรื่องของความตายนะจันทั้งกายทั้งใจนะพฤหัสโคโนสนะโคโนสก็ความตายของผมก็จะดูเหมือนเป็นความตายที่พฤหัสโคโนสอะพฤหัสโคโนสแปลว่าเป็นอิสระนะมีความเป็นอิสระนะเป็นคือตายแบบเนี่ยถ้าดูจากตรงนี้นะโครงสร้างของพื้นฐานในของเศรษฐีใหญ่นะถ้าผู้อำนวยการที่ประสบความสำเร็จเนี่ยอันนี้ก็คือมันหมายว่าตอนคุณตายนะความตายคุณมันไม่ได้กระจอกงง่อยอ่ะคือมันก็คืออยู่ในสภาพที่ดีนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ก็แล้วกันนะครับไม่ได้เละเทะนะก็คือมันอยู่ในสภาพที่มันดูดีอ่ะอยู่ในสภาพที่ดูดีได้นะครับอันนี้ก็คือเราแปลในเชิงนี้แบบกลางๆหน่อยนะฮะพุทธพลูโตนะครับก็พุทธพลูโตนี่ก็คือพุทธเนี่ยเป็นเรื่องของการทำงานของระบบประสาทนะครับระบบประสาทอาจจะมีการช็อคนะเปลี่ยนสภาพนะครับอันนี้ก็จะบ่งบอกถึงในเรื่องของการเปลี่ยนสภาพของระบบประสาทนะหรือการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติไปจากเดิมนะฮะก็เป็นไปได้นะก็จะเห็นรูปแบบของลักษณะความตายอยู่นะซึ่งในส่วนของการพิจารณาเรื่องสำคัญแบบนี้เนี่ยนะฮะผมจะให้ความสำคัญแค่มุมกลุ่มกับมุมกลุ่มมุมเล็งนะฮะแล้วก็มุมฉากนะส่วนมุม45อะไรพวกนี้ผมว่าเป็นเรื่องปลีกย่อยไปแล้วเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญกับชีวิตจริงๆนะมันก็เลยบอกว่าคือมันเป็นองค์ประกอบซึ่งไม่ได้บ่งบอกถึงตัวอีเวนต์เมนนะเมนอีเวนต์ว่ามันจะเกิดขึ้นเป็นเพราะอะไรนะตั้งแต่มุม45ลงไปเนี่ยก็เป็นคือว่างๆดูได้นะครับว่าจะเป็นองค์ประกอบประมาณนั้นนะครับคราวนี้ในฝั่งของมุมเล็กย่อยในด้านที่เป็นมุมบวกนะมุมดาวจริงก็ผ่านพ้นไปนะแล้วก็จะมาดูในมุมของด้านของการสะท้อนบ้างนะครับอันนี้เนี่ยความตายของผมเนี่ยมันไปอิงอยู่กับเล็งอยู่กับลัคนาเนปจูนนะเล็กลัคนาเนปจูนลัคนาแปลว่าสภาวะรอบข้างนะรอบตัวตัวเนปจูนก็อาจจะมองว่าสภาพที่เป็นน้ำก็ได้นะครับสภาพที่เป็นน้ำก็ได้นะหรืออะไรก็ต่างๆก็ได้นะครับแถมยังมีไปฉากกับเนปจูนแปลว่าน้ำหมอกไอพิษแก๊สนะครับเป็นเรื่องของเหลวนะฮะเกี่ยวข้องนะความตายผมน่าจะเกี่ยวข้องกับของเหลวหรือไอพิษอะไรต่างๆนะครับอาจจะสำลักก็ได้นะอาจจะสำลักทำให้หายใจไม่ออกก็ได้นะอาจจะเป็นประมาณนั้นก็ได้นะครับคือดูแล้วเรื่องหดหู่เนาะ แต่ช่างเถอะนะมันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าเราก็ดูเรามองความตายเป็นเรื่องปกตินะครับMC Croceus ก็เหมือนกับว่า MC เนี่ยแปลว่ามิชชั่นคือมันเหมือนกับเป็นสัญชาตญาณนะครับซึ่งเซอุสเนี่ยเซอุสก็แปลว่าเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วนะมันเหมือนกับว่าไอ้ความตายของผมเนี่ยมันถูกมีการเซตไว้แล้วว่าตั้งใจให้เป็นแบบนี้นะฮะ
นะครับมุมเล็กนะแต่เป็นมุมดาวเดี่ยวนะครับก็มีความสุขแล้วก็มีจันทร์ประกอบคือมันเหมือนกับว่าการตายครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นการตายที่ดูจะราบรื่นดีนะครับเป็นการตายที่ดูจะราบรื่นดีนะครับอันนี้คือแล้วจุดที่มันไปเชื่อมโยงกับจุดหมายเลขหนึ่งก็คือความตายในกายในโลกนี้เนี่ยที่มุมใหญ่ๆที่พอจะเอามาอ้างอิงถึงได้บ้างจะมีไหมนะฮะอันนี้ก็มุมเล็กไปนะครับอันนี้ก็จะมุมเล็กไปนะมุมค่อนข้างเล็กไปแต่ถ้ามองว่า45เนี่ยยังพอรับได้นะครับก็จะบอกถึงการจากไปที่ออกแนวกระทันหันออกแนวกระทันหันนะครับออกแนวกระทันหันหน่อยอันนี้คือแค่จุดเดียวนะคือเสากับแอลเมตอสซึ่งบังเอิญที่ว่าโชคดีที่บังเอิญมันอยู่ด้วยกันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเพราะฉะนั้นการพิจารณามันก็เลยพิจารณาไปพร้อมๆกันได้เพราะว่าองศาไม่ต่างกันนะครับมันอยู่ในจุดเดียวกันส่งผลใหญ่นะครับเวลาเกิดอะไรขึ้นกับไอจุดดาวเสาร์นะมันก็จะมักจะเกิดขึ้นกับดาวแอลเมตอสเพราะฉะนั้นก็คือรวบพิจารณาเป็นตัวเดียวกันนะครับได้นะฮะอันนี้เราพิจารณาต่อนะฮะอีกสักหน่อยหนึ่งนะในเรื่องของความตายในอีกสูตรหนึ่งนะก็คือเป็นสูตรที่หมายเป็นตัวที่มาร์กไว้ว่าอันนี้เป็นอะไรหมายเลขหนึ่งคืออาทิตย์ในโลกกายในโลกนี้ใช่ไหมฮะมันมีอีกจุดหนึ่งซึ่งมักจะใช้กันในเรื่องของความแปลว่าความตายนะครับก็คืออังคารเสาร์นะฮะเป็นความตายในอีกลักษณะหนึ่งนะครับอังคารเสาร์นะครับพิจารณาที่เหมือนเดิมนะฮะว่าอังคารเสาร์เนี่ยมันไปโดนอะไรบ้างนะเห็นได้ว่าอังคารเสาร์มันมีเนปจูนฮาเดสเนี่ยมันสำหรับผมนะอังคารเสาร์เนี่ยมันไปโดนไปกุมกับอังคารฮาเดสความตายนี้นะครับมันเข้าตัวหรือเปล่าต้องไปดูว่าไอโครงสร้างแพทเทิร์นตรงนี้เนี่ยมันไปโดนจุดเจ้าชะตาด้วยหรือไม่นะฮะดูทั้งดาวบวกดาวลบนะแต่ว่าอังคารเสาร์เนี่ยมันเข้ากับมันทำมุมอยู่ในตำแหน่งที่กุมอยู่กับอังคารเนปจูนฮาเดสแปลว่าการจมน้ำหรือการหายใจไม่ออกนะครับก็เป็นไปได้นะหรือว่าจะเป็นการสำลักคือเรารวบรวมข้อมูลเรามาจากตรงนี้นะก็คือมันเหมือนกับว่าผมจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอากาศหรือน้ำนะครับแล้วก็เกิดบริเวณที่นี่บริเวณแถวนี้นะครับบริเวณลำคอก็ถ้าจะเซตอัพตรงนี้เนี่ยก็พออนุมานได้ว่าเฮ้ยเราสำลักอะไรตายหรือเปล่านะก็ต้องเป็นสิ่งที่เราระวังนะเป็นลักษณะของความตายเกี่ยวข้องกับจุดเมษนะฮะคือจะตายยังไงไม่รู้นะผมถ้าเลือกได้ผมขอตายไวนะครับผมไม่อยากเป็นภาระลูกหลานต้องมานั่งดูแลตายยืดเยื้ออะไรเงี้ยไม่เวิร์กนะถ้าตายก็สำลักอะไรตายเลยก็ดีเหมือนกันนะก็ดูแฮปปี้ดีนะครับพฤหัสคิปิโดนะคือดูตรงนี้พฤหัสคิปิโดก็เหมือนกับว่าครอบครัวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็คือเหมือนกันไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้กับครอบครัวนะแล้วก็มองไว้นะครับว่ารับรู้ไว้ก่อนนะอันนี้มาดูในฝั่งของดาวสะท้อนจุดความตายนี้มันเข้ากับอังคารพฤหัสนะครับเป็นกิจกรรมที่น่าชื่นชมนะ
กิจกรรมที่ก่อให้เกิดโชคลาภหรือความสุขนะฮะก็คือมันก็เหมือนมันกิจกรรมที่มันเป็นแอคทิวิตี้ที่ราบรื่นอ่ะที่มันไม่ได้อะไรมากนะแล้วก็มีความโหดร้ายอยู่บ้างอาจจะดูมันน่าสูญเสียอะไรเงี้ยนะฮะน่าเศร้าอะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะนะครับก็ดูนะการแปลสภาพอันนี้ก็มุมเล็กละมุมเล็กเราก็ไม่ขี้เกียจดูละถามว่าโอกาสนี้มันก็จะทำให้เรามีประเด็นบ้างนะคือกลัวอย่างเดียวคือกลัวว่าพอเกิดเหตุขึ้นแล้วเรานอนเป็นผักอันนี้ผมไม่แฮปปี้แน่นะครับอันนี้ก็คือจุดอีกจุดหนึ่งนะจุดเกี่ยวกับความตายนะเห็นได้ว่าณจุดนี้เนี่ยมันเข้ากับจุดเจ้าชะตาไม่เยอะนักนะครับก็มีจันทร์มีลัคนานะครับที่ดูแล้วจะเยอะหน่อยดูแล้วแรงหน่อยอันนี้ก็จะเริ่มมุมเล็กนะแต่ว่าเข้าอยู่นะแต่ว่าก็มีดาวเดี่ยวในฝั่งของดาวสะท้อนก็มีให้เห็นบ้างนะครับอันนี้คือจุดของความตายอีกรูปแบบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นเรื่องของการตายแบบกระทันหันนะครับไม่ได้อยู่นานเนาะไม่ได้อยู่นานนะฮะซึ่งพอเราทราบถึงจุดนี้แล้วเนี่ยปุ๊บมันก็จะมีสูตรที่เรียกว่าสูตรที่ดูว่าเป็นการป่วยตายแบบเรื้อรังหรือเปล่านะครับก็ถ้าจะดูจากสูตรนะถ้าจะดูจากสูตรเดี๋ยวขอไปดูสูตรนิดนึงนะสูตรมันมีไฟล์อะไรบ้างนะ favorite formula file นะมี date นะฮะมีสูตรดังต่อไปนี้นะครับก็คือสูตรเกี่ยวกับเรื่องถึงแก่กรรมในลักษณะผิดปกติแล้วก็โรคเรื้อรังไหมนะสมมุติเราโหลดไอ้สูตรพวกนี้เข้าไปแล้วเข้าไปเช็คดูอีกทีนะว่าความตายมันเกี่ยวข้องกับเราไหมว่าเราเกี่ยวข้องกับโรคเหล่านี้หรือเปล่านะครับแล้วก็เติมสูตรเข้าไปนะ predefine point นะด้วยสูตรของความตาย date นะฮะแล้วก็ add to chart ก็จะได้สูตรมาตึมเลยนะบนจอภาพนะครับก็เป็นการคำนวณนะตะกี้เรามีถึงจุดหมายเลข2หมายเลข2นี่มาใหม่นะฮะหมายเลข2อังคารเสาร์ลบ5 days นะครับแล้วก็ชี้ไปที่จุดหมายเลขตัวนี้นะครับดูว่ามันเข้ากับเดี๋ยวนะมันเข้ากับจุดหมายเลข2เนี่ยมันเข้าจุดเจ้าชะตาเรามากน้อยแค่ไหนนะครับอังคารเสาร์ลบ5 days นะฮะอังคารเสาร์ลบ5 days นี่แปลว่าอะไรวะนะครับจำไม่ได้นะอังคารเสาร์ลบ5 days ขอเปิดสูตรดูก่อนนะ date อังคารเสาร์ลบ5 days เจ็บป่วยเพราะใช้กำลังมากเกินไปนะถึงแก่กรรมในลักษณะผิดปกติเราไม่ได้สนใจสูตรนี้นะเราจะสนใจว่าเป็นโรคเรื้อรังที่นำไปสู่ความตายหรือเปล่าก็คือเสาเนปจูนลบแอดเมตอสนะครับเสาเนปจูนลบแอดเมตอสแล้วก็อีกสูตรหนึ่งคือเป็นเรื่องของถึงแก่กรรมทันทีทันใดหมดแรงนะถึงแก่จะพิษเนี่ยอังคารเสาร์ลบเนปจูนอันนี้ก็นะครับอันนี้ก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะวินโดว์กลับไปที่ตัวนี้นะสูตรที่เกี่ยวข้องกับความตายเราเสาเนปจูนลบเอเมตอสนะคือเบอร์3เสาเนปจูนลบเอเมตอสคือจำสูตรไม่ได้แล้วเนี่ยเสาเนปจูนลบเอเมตอสนะฮะโรคเรื้อรังไหมนะครับคือเป็นโรคเรื้อรังหรือเปล่านะก็กลับไปที่ตรงนี้หมายเลข3นะหมายเลข3นี่คือสูตรป่วยเรื้อรังนะมันเข้าจันนะใจหดหูบ้างนะครับเข้าหมายเลข1ไหมนะก็ดูว่ามันเข้าหมายเลข1ไหมกายในโลกนี้เข้าอาทิตย์ไหมนะฮะก็ดูจากจุดนี้นะครับ
มีสิ่งที่ดูเฉพาะที่เป็น personal point นะฮะมีเกี่ยวข้องอะไรบ้างนะเข้าจุดเจ้าชะตาอะไรบ้างก็จะเห็นว่ามีเข้าจันทร์มุม45นะอันนี้เป็นเรื่องของจิตใจนะครับมีมีฉากนิดหน่อยนะฮะมีฉากที่มุมสะท้อนนะฮะฉากมุมสะท้อนนะครับก็บอกไม่ได้แน่นอนนะว่าจะเป็นโรคเรื้อรังหรือเปล่านะครับซึ่งทั้งกายทั้งใจนะแต่ว่าถือว่าเป็นมุมใหญ่ที่น่าสนใจพอสมควรนะก็มีโอกาสนะที่อาจจะไม่ได้ซัดเด่นทันทีนะไม่ได้ตายทันทีนะอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นนะครับสนุกดีเหมือนกันนะนั่งดูความตายตัวเองutility นะเดี๋ยวนะ Windows กลับมาดูตรงนี้นะแล้วก็มาดูอีกสูตรหนึ่งที่เราอยากจะทราบนะก็คือปั่นป่วนอย่างหนักเหตุการณ์ฉับพลันซึ่งมีผลรุนแรงอีกอันนึงนะที่เสาฮาเดสลบอังคารนะเสาบวกฮาเดสลบอังคารเป็นสูตรสุดท้ายนะอันนี้ก็ยาวนานนะถึงแก่กรรมเนื่องจากความเจ็บป่วยยาวนานหรืออาวุธนะครับเป็นสูตรสุดท้ายที่โหลดเข้าไปนะก็เหมือนหมายเลข7ใช่นะไปดูหมายเลข7นะหมายเลข7นะครับที่หมายเลข7เนี่ยเข้าจุดเจ้าชะตาเหมือนกันนะเข้าแรงด้วยนะเข้าแรงด้วยนะครับก็มีความเสี่ยงนะก็มีความเสี่ยงว่าจะมีลักษณะของที่จะต้องทรมานอยู่หน่อย ไม่ได้ซัดเด่นทันทีนะครับอาทิตย์ฮาเดสนะฮะก็อีกสูตรหนึ่งนะเราก็ดูนะคือมันก็อาจจะต้องประมวลผลในหลายๆสูตรเข้าหาด้วยกันนะอีกสูตรนึงก็คือถึงแก่กรรมเพราะยาพิษนะอีกเหตุหนึ่งก็คือเดี๋ยวนะไปดูว่าหัวใจวายไหมอาทิตย์มฤตยูลบแอมเบตอสนะครับอาทิตย์มฤตยูลบแอมเบตอสสูตรอีกสูตรหนึ่งนะอาทิตย์มฤตยูหมายเลข5ไม่ใช่นะหมายเลข6อาทิตย์มฤตไม่หมายเลข7หมายเลข4ดูหมายเลข4ดินี่อันนี้จุดนี้นะครับจุดหมายเลข4เข้าอะไรบ้างเท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็นดูจากตรงชาร์ตเลยนะครับก็ไม่เกี่ยวข้องนะถ้าดูจากชาร์ตนะเราดูจากตรงนี้เราดูบน listing นี่มันดูอาจจะดูยุ่งยากเลยนะเราดูจากเอาเมาส์ไปจี้เลยแล้วกันหมายเลข1นะฮะอันนี้คือกายนะกายในโลกนี้นะครับดูว่าเข้าโดนกับดูแถบสีนี้นะแถบสีฟ้านะมันมีกลุ่มมีเลนอะไรบ้างนะครับที่ด้านนี้นะไม่มีนะครับไม่มีเข้ากับสูตรเลยทั้งนั้นนะครับด้านนี้ก็ไม่มีเข้าสูตรเลยทั้งนั้นมุมที่เล็กลงก็มีเหมือนจะถึงเบอร์7อยู่นะครับถึงเบอร์7อยู่นิดหน่อยนะฮะเป็นมุมเล็กมุม22ครึ่งนะฮะฝั่งนี้ก็7นี่ก็อาจจะหลุดไปแล้วนะผมว่ามันหลุดไปแล้วล่ะนะไม่เข้านะครับในโลกนี้เนี่ยก็คือจุดทั้งหมดที่วางลงไปเนี่ยมันไม่ถึงนะครับมันไม่ได้บ่งบอกนะฮะไปที่อาทิตย์ล้วนๆนะอาทิตย์ล้วนๆที่อาทิตย์ล้วนๆเกี่ยวข้องกับจุดอะไรบ้างนะครับด้านนี้ไม่มีด้านนี้ไม่มีนะด้านนี้ไม่มีด้านนี้ก็ไม่มีนะเพราะฉะนั้นก็คือจุดนี้พิจารณายากนะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าเราดูจากความตายของเรานะคือเราจะปิดคลิปที่ตรงนี้แล้วเพราะว่าดูปุ๊บข้อมูลมันจะเริ่มเยอะนะแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเริ่มสับสนเองนะครับจากข้อมูลที่เราได้รับนะครับจะเห็นได้ว่าดาวเสาร์เนี่ยก็คืออย่างที่ประมวลผลไว้ว่าโอเคมันน่าจะเป็นเรื่องของการขาดอากาศนะครับแล้วก็แบบกระทันหันนะแ
แต่จะติดเตียงอะไรบ้างหรือเปล่านี่ไม่แน่นะอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับก็จะเข้าใจแต่ว่าถามว่ามันราบรื่นไหมคนตายตรงนี้ก็ดูจะราบรื่นไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้กับใครสักเท่าไหร่นะครับก็สนุกดีนะฮะลองพิจารณาดูนะแล้วถ้ามีข้อมูลใหม่นะอาจจะมีวิธีการใหม่ๆก็เดี๋ยวจะมาลองอัปเดตดู